ไต้หวันทุ่มซื้ออาวุธตัวเปลี่ยนเกมจากสหรัฐสื่อต่างประเทศรายงานว่าไต้หวันจัดการซ้อมรบทางบกและอากาศนาน5 วันโดยใช้รถถังรุ่นเก่ามากและยานพาหนะทางทหารบริเวณฐานทัพทางตอนใต้ของเมืองเกาสงใช้เครื่องบินขับไล่โบราณรุ่น F5 รุ่น F16 ของสหรัฐและรุ่นมิราส 2000 ของฝรั่งเศสโดยติดตั้งระบบขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือรุ่นเฉียงเฟิงไว้ตามแนวชายฝั่งเมืองหัวเหลียนล่าสุดรัฐบาลสหรัฐขายระบบอาวุธให้กับไต้หวันเพิ่มเติมเพื่อต่อต้านจีนคือเรดาร์ตรวจการ AN-TP เวอร์ชัน77 และ 78 มูลค่ารวม$828 ล้านหรือราว 27,986 ล้านบาทโดยอ้างว่าเรดาร์เหล่านี้มีความสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบเฝ้าระวังและป้องกันทางอากาศของไต้หวันได้โดยรุ่นแรก AN-TP S7 ผลิตโดยบริษัท Lockheed Martin เป็นเรดาร์ตรวจการระยะไกลทำงานในย่านความถี่ D/L มีระยะการตรวจจับที่300 กิโลเมตรใช้งานขนย้ายโดยยานพาหนะรุ่นที่ 2 AN-TP S78 ผลิตโดยบริษัท Northrop Grumman เป็นเรดาร์มัลติโหมดแถบความถี่ S ตรวจจับในระยะไกลสูงสุด444 กิโลเมตรต่ออากาศยานเครื่องบินหรือโดรนที่บินทางทะเลหรือตรวจจับเป้าหมายภาคพื้นดินเช่นขีปนาวุธทางยุทธวิธีระบบอาวุธอีกชนิดคือระบบป้องกันภัยทางอากาศวัตถุโบราณรุ่นนาแซมจำนวน3ระบบราคา $1,116 ล้านหรือราว 39,208 ล้านบาทจากบริษัทเรทิออนสหรัฐระบบนี้ประกอบด้วยเรดาร์ AN-MPQ-64F1 และขีปนาวุธ AMRAAM-ER จำนวน123 ลูกปัจจุบันไต้หวันใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศหลายรุ่นที่สหรัฐขายให้เช่นระบบ Patriot PAC-3 ระบบ MIM-23 Hawk รุ่นเก่าที่ซื้อมาตั้งโชว์ไม่ได้ใช้งานใดจนเสื่อมและเพิ่งถูกปลดประจำการแล้วใช้รุ่น Skybo 2 และ 3 ที่ผลิตเองแต่อาวุธหลายระบบที่ซื้อจะไม่ได้ส่งของภายในสิ้นปี 2567 นี้เช่นระบบขีปนาวุธป้องกันชายฝั่งฮาพูนจะส่งของจำนวน126 ลูกภายในสิ้นปี 2569 สื่อไต้หวันรายงานว่าไม่กี่เดือนนี้สหรัฐขายอาวุธมูลค่า $3,900 ล้านหรือราว 131,820 ล้านบาทให้กับไต้หวันและประเทศในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกโดยจัดตั้งกลุ่มไตรภาคีในอาเซียนเรียกว่าพันธมิตรทะเลจีนใต้หรือ SCSC ประกอบด้วยฟิลิปปินส์มาเลเซียและอินโดนีเซียเพื่อต่อต้านขัดขวางจีนโดยสหรัฐรับประกันจะมายืนเคียงข้างเสมอคล้ายที่ทำกับยูเครนมาแล้วโดยจีนตอบโต้โดยประกาศอายัดทรัพย์สินมูลค่ามากมหาศาลของ9 บริษัทยักษ์ใหญ่สหรัฐที่ลงทุนในจีนที่มีความเกี่ยวข้องกับการขายอาวุธให้ไต้หวันและห้ามบริษัทหรือชาวจีนทำธุรกรรมกับบริษัทเหล่านี้ประเมินว่าในเอเชียตะวันออกมี2 ชาติคือเกาหลีใต้และญี่ปุ่นเป็นโต้โผหลักตั้งกลุ่มนาโตเอเชียและมี3 ชาติกลุ่มอาเซียนคือฟิลิปปินส์มาเลเซียและอินโดนีเซียถูกดันหลังให้ตั้งกลุ่ม CSC เพื่อปั่นความขัดแย้งและขัดขวางจีนโดยมีไต้หวันเป็นเป้าล่อหลักแต่เป้าหมายปลายทางทั้งหมดคือเพื่อขัดขวางการขยายตัวของกลุ่มบริกที่มุ่งจะลดสัดส่วนการใช้ดอลลาร์และอิทธิพลมหาอำนาจประวัติศาสตร์ชาวตะวันตกเคยกดขี่ชาวอาเซียนอย่างไรในอนาคตก็จะทำอย่างนั้นเปลี่ยนพวกเขาไม่ได้อีกไม่กี่ปีข้างหน้ากลุ่มอาเซียนจะมีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจโลกจึงควรรวมพลังชาวตะวันออกนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป